สวัสดีค่ะมาพอนังไล่คือเกาพี่น้องมื้อนี้แดดตำซั่วทะเลดองจ้ะพี่น้องกุ้งดองแซลมอนจะเป็นช่วงเป็นทองแซลมอนเด้อพี่น้องเห็นสีแบบนี้มันจะเป็นทองแซลมอนกระปุกเท่าใด60 บาทกระปุกละ60 บาทจ้าน้ำเย็นๆพี่น้องนั่นนะเดี๋ยวส่วนอืมนัวแซ่บน้ำดองเพิ่นก็จะออกหวานน้ำนิดๆพี่น้องเอามาตำเนี่ยโอ้ยแซ่บแฮงอืมกุ้งสดๆเด้งๆอากาศว่าเย็นเย็นจนเปียกอืมแซ่บ
กินเบาๆบ่ปากน้ำออกน้ำออกน้ำเย็นๆ